จะจัดงาน exhibition แต่ละทีศิลปินต้องทำอะไรบ้างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย River City ทักมาหาเราว่าสนใจอยากจะไปจัดงาน exhibition ฤดูหนาวไหมในธีม Winter Festival ซึ่งเราก็ต้องตกลงได้อยู่แล้วเพราะว่าจัดงานนิทรรศการศิลปะเลยนะเผื่อใครไม่รู้ว่าการจัดงานนิทรรศการศิลปะมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ขนาดไหนสำหรับอาร์ติสต์มันเป็นเรื่องใหญ่มากเราก็เลยดีใจมากดังนั้นเดี๋ยว1 เดือนครึ่งที่จะถึงนี้นะคะเราจะมาเตรียมตัววาดรูปสำหรับการจัด Winter Exhibition ที่ River City กันค่ะ Exhibition กลุ่มครั้งนี้นะคะชื่อ When Snowflake Falls ก็คือมันเป็นคอนเซปต์ว่าในเดือนธันวาคมมันก็จะมีหิมะตกเข้ามาที่ River City เขาก็เลยจัดนิทรรศการกลุ่มขึ้นมาค่ะก็คือจะมีเราแล้วก็อาร์ติสต์คนอื่นด้วยให้มาทำงานภายใต้คอนเซปต์เดียวกันโดยห้องที่จัดเนี่ยก็คือเป็นห้องใหญ่ของเขาแต่ละคนก็จะได้กำแพงกันไปคนละส่วนเราถนัดวาดงานแนวฮอร์เรอร์อยู่แล้วเราก็เลยตีความคริสต์มาสและวินเทอร์เนี่ยให้เป็นแนวสยองขวัญน่ากลัวหน่อยแต่ก็ยังน่ารักอยู่พอถึงคริสต์มาสเด็กๆจะโดนถามว่า Are you nice or naughty this year แล้วซานต้าก็จะให้แต่ของขวัญเด็กดีส่วนเด็กไม่ดีก็อดซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆมันไม่มีเด็กที่ไม่ดีโดยสันดานอยู่ในโลกนี้หรอกส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมซึ่งเราเคยทำงานกับยูนิเซฟเรื่องความรุนแรงในเด็กด้วยก็เลยอินกับเรื่องนี้ก็เลยว่าให้ซานต้าไปตั้งอีกโรงงานหนึ่งที่อีกขั้วโลกแอบสร้างของเล่นจากของเก่าๆของที่คนทิ้งให้พวกเด็กที่ไม่ดีและซานต้าก็ไปรับเด็กๆที่ถูกทิ้งมาทำงานแล้วก็ดูแลที่โรงงานนี้ด้วยถ้าทุกคนจำคลิปวาดรูป100 ชั่วโมงได้อันนั้นเป็นงานชิ้นทดลองที่เราทำเพื่อลองเทคนิคใหม่ที่จะใช้ในนิทรรศการนี้ค่ะเราถนัดสีน้ำแต่สีน้ำมันวาดในแคนวาสเพื่อจะตั้งโชว์ตรงๆใน exhibition ไม่ได้เราก็เลยหาเทคนิคใหม่ก็คือเอากระดาษสีน้ำมาขึงกับไม้ด้วยกาวน้ำแล้วก็ใช้สีน้ำผสมกับสีกวาชให้ข้นขึ้นเรื่องเทคนิคกับคอนเซปต์อะเราว่าอาร์ติสต์แต่ละคนอะไม่ห่วงหรอกแต่สิ่งที่พวกเราไม่ค่อยเก่งเนี่ยคือเรื่องเงินแล้วก็เรื่องการคิดราคางาน cost เนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเลขเนอะ profit and loss เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะทำนะคะต่อให้คุณเป็นอาร์ติสต์ที่คุณไม่ชอบตัวเลขก็ตามแต่คุณควรจะรู้ว่าลงแรงที่คุณทำในการวาดรูปและค่ากระดาษสีทั้งหมดที่คุณทำไปเนี่ยต้นทุนมันเท่าไหร่แล้วคุณมีโอกาสที่จะขายของได้กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งปกติเวลาเราบริหารการเงินนะคะช่วงนี้เราเปลี่ยนมาใช้แอป Make ของกสิกรค่ะเพราะปกติเราใช้บัญชีของกสิกรอยู่แล้วMake มันเป็นแอปที่โหลดเข้ามาในมือถือได้เลยมันจะแบ่งออกเป็นกระเป๋าให้เราเลือกว่าโอเคเราจะต้องแบ่งเงินส่วนนี้ไปทำอะไรเป้าหมายของเราคืออะไรแล้วเราจะไปซื้อเครื่องเขียนกันค่ะรอเรืออยู่เป็นอุปกรณ์มากมายที่เราจะต้องซื้อหาMake by KBank เป็นตัวช่วยที่ทำให้จัดการเงินได้ง่ายกว่าเดิมนะคะอย่างฟีเจอร์ Cloud Pocket เราสามารถแยกได้อย่างชัดเจนว่าเราต้องการเก็บเงินเพื่อทำอะไรแถมบันทึกรายการทำธุรกรรมเนี่ยเรียกดูย้อนหลังเป็นรูปแบบแชทค่ะเราจะไม่เจอปัญหาแบงกิ้งชวนเวียนหัวอีกต่อไปทำให้การวางแผนหรือติดตามการใช้เงินในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องง่าย Worst case ของการทำงานศิลปะคือขายไม่หมดbest case ของการทำ exhibition คือขายหมดแต่จริงๆแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นหมายถึงว่าบางทีเราอาจจะขายไม่ได้หมดทุกชิ้นแต่ว่ามีคนมาดูงานเราแล้วรู้สึกอินสปายก็เลยไปตามโซเชียลมีเดียของเราหรือมันอาจจะขายไม่หมดหรือขายไม่ได้เลยแต่เราก็ได้สกิลจากการทำสิ่งนี้ใช่เราคิดเรื่องแบบ profit and loss เป็นเรื่องเงินได้มันเป็นเรื่องแบบ straightforward อะแต่ว่าโลกนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินเท่านั้นที่ต้องคิดมันยังมีเรื่องของแบบอาชีพที่เราทำมันทำให้เรามีความสุขไหมสิ่งที่สำคัญในชีวิตเราคืออะไรอย่างเราให้ value มากๆกับการทำงานที่เป็นสิ่งที่เราอยากทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนเราอะส่วนใหญ่ใช้เวลาไปกับการทำงานใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งที่เราไม่ชอบหรือไม่แฮปปี้ซะแล้วชีวิต 70% ของเราจนถึงวันที่เราตายคงใช้ไปอย่างแบบเศร้าๆอะแต่เวลาเราวาดรูปพวกเนี้ยเราก็มีความสุขตั้งแต่ตอนที่เราวาดแล้วดังนั้นแบบจุดคุ้มทุนของสิ่งนี้อาจจะเป็นแค่เราขายได้สักรูปเดียวแล้วมันคุ้มค่ากินอยู่ใช้ชีวิตของเราเดือนหนึ่งที่เราดังวาดรูปนี้เราที่เหลือก็แค่คนมาดูแล้วอินสปายหรือแฮปปี้ดังนั้นเพื่อป้องกันการ worst case ของสิ่งนี้เราก็จะติด QR code เอาไว้เพื่อใส่ IG Facebook YouTube ของเราให้อย่างน้อยคนมาดูแล้วมาตามช่องเราก็ยังดีดังนั้นถ้าใครยังไม่ดูจนถึงตอนนี้ก็กด subscribe ด้วยนะคะ
ราะว่านิทรรศการเนี้ยมันมาในธีมฤดูหนาวซึ่งประเทศไทยมันไม่หนาวเนอะเราก็เลยคิดว่าเราแต่งบ้านให้อยู่ในธีม Holiday Christmas จัดดีกว่าอย่างน้อยแบบสร้างบรรยากาศในบ้านตัวเองซึ่งการซื้อของแต่งบ้านเนี่ยก็อยู่ในงบที่เราแบ่งไว้ใน Cloud Pocket ค่ะในหมวดหมู่ของการแต่งบ้านเพื่อ Holiday พอซื้อแล้วเราก็เจอว่าเฮ้ยเรายังมีเงินช้อปปิ้งเหลือเราก็เลยเอาเงินช้อปปิ้งเอาชูไปอาบน้ำค่ะบ้านจะได้สวยหมาจะได้หอมไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปวาดรูปต่อกันใช่ไหมครับชูอันนี้ผมหอมมากเลยอยากส่งกลิ่นให้ได้ดมผ่านกล้องมากอะแบบหอมเหมือนผ้าห่มเพิ่งซักใหม่เดี๋ยวเราจะแต่งต้นคริสต์มาสกันค่ะคริสต์มาสอะเป็นช่วงเวลาที่เราชอบที่สุดของปีเลยไอ้บอลสีเหลืองของชูมันใส่บนต้นคริสต์มาสได้ไหมนะพอแต่งบ้านคริสต์มาสแล้วก็ยิ่งรู้สึกเลยว่าตอนเด็กๆเราอะรอของขวัญซานต้าจริงๆนะถ้าเด็กคนไหนที่โดนบอกว่าเป็นเด็กเกเรเราไม่ได้ของขวัญจากซานต้าเขาคงเศร้าจริงๆแหละดังนั้นเราตั้งใจวาดโรงงานของพวกเด็กเกเรให้สวยงามกันดีกว่าตอนนี้เราก็วาดรูปมาได้เกินครึ่งทางแล้วค่ะ Good morning ค่ะโอเคตอนนี้เราเห็นภาพรวมของสิ่งที่เราทำมากขึ้นเยอะละแบบเราเห็นโทนสีเห็นฉากหลังเห็นโทนองค์รวมว่างานทั้งหมดจะออกมาเป็นยังไงซึ่งเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราทำงานแบบหลายๆชิ้นพร้อมกันโดยที่แบบไม่มีชิ้นไหนเสร็จก่อนอะเพราะว่าแบบปกติเราจะทำเสร็จชิ้น by ชิ้นใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่เราอยากให้ภาพมันดูเป็นเรื่องเดียวกันใช่ไหมพอเราผสมสีที่นึงแล้วเราใช้กับทุกๆภาพพร้อมๆกันอะมันก็ทำให้ภาพดูเป็นเรื่องราวเดียวกันมากขึ้นแล้วมันก็ทำให้เราได้ฝึกแบ่งการใช้สีมากขึ้นเอาคือเป็นประสบการณ์ที่ดีและคงเป็นเพราะว่าแบบวันนี้รูปมันดูอยู่ตัวโอเคได้แล้วแหละเราก็เลยรู้สึกแบบโอเคมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเดี๋ยวโปรเซสต่อจากนี้เราจะเริ่มวาดหน้าคนแล้วก็วาดดีเทลของสีแบบของจริงแล้วก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบการลงโทนรวมๆของภาพโอเควันนี้เป็นวันที่18 November นะคะเราเหลือเวลาทำงานอีก7 วันที่จะลงดีเทลภาพทั้งหมดซึ่งก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วก็ค่ะวาดรูปกันต่อดีกว่านี่คือแก้วกาแฟนะคะและนี่คือสีที่เผลอใส่เข้าไปในแก้วกาแฟอีกแล้วค่ะกาแฟเพิ่งกินไปนิดเดียวเองค่ะสวย เราว่าตอนนี้ภาพนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละเพราะว่าโอเคทุกอย่างครบเรียบร้อยสมบูรณ์ละเสร็จไปก่อนเดี๋ยวคืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้าเราอาจจะมาเติมอีกรอบแต่สิ่งที่อาการหนักที่สุดคือภาพนี้ค่ะคือภาพเนี้ยตอนแรกอ่ะมันเสร็จแบบอีก 5% จะเสร็จแล้วเว้ยเราเมื่อคืนนะเรานอนไม่หลับตอนตี 1เราที่แบบกำลังแบบง่วงนอนแบบซึมๆก็ตื่นขึ้นมาดูงานตัวเองแล้วก็คิดว่าฉันน่าจะทำให้มันสวยกว่านี้ได้นะแล้วก็เลยถมอะไรก็ไม่รู้คือตอนแรกนะคะตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปถมครับเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ไปถมแล้วก็เปลี่ยนน้องหัวกะโหลกให้กลายเป็นน้องหัวที่มีตาเยอะมากทำให้ต้องลงดีเทลนึกออกปะแล้วก็ไปนอนตื่นเช้ามาก็คือแบบฉันทำอะไรลงไปแล้วก็แบบวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วคือพรุ่งนี้ต้องส่งงานไปร้านทำกรอบรูปแล้วมันจะไม่ทันดังนั้นถ้าไม่เห็นภาพนี้ใน exhibition แปลว่าทำไม่เสร็จแต่ถ้าเกิดว่าเห็นภาพนี้จะเป็นภาพที่แพงที่สุดในคอลเลคชันนะคะเพราะว่าเป็นภาพที่ทำให้เราไม่ได้นอนหลับจนถึง2 วันจะบอกว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์มากสำหรับนักวาดรูปที่เกลียดการล้างจานสีนะคะนี่คือของเซคายนะคะมันเป็นจานสีฉีกได้คือมันเป็นกระดาษมันๆแล้วเราก็ผสมสีลงไปในนี้แล้วเราก็ไม่ต้องล้างแล้วก็ฉีกแล้วก็ทิ้งไปขี้เกียจดีนะเป็นไงล่ะเสียตังค์เพิ่มอยากเป็นอยากเจ็บวะเป็นผู้บาดเจ็บจากอาการจองงาน
เรารู้สึกว่าเราเตรียมตัวดีแค่ไหนก็ยังมีอุปกรณ์ที่เราต้องซื้อเพิ่มอยู่เรื่อยๆทุกทีแต่จะขัดจังหวะว่าลูกออกไปซื้ออุปกรณ์ก็หงุดหงิดนิดนึงเราก็เลยฝากเพื่อนออกไปซื้อค่ะซึ่งฟีเจอร์ Bob Pay ของ Make เนี่ยเป็นการโอนเงินผ่านบลูทูธนะคะซึ่งถ้าเราอยู่ห่างจากเพื่อนประมาณ10 เมตรเนี่ยเราก็จะสามารถโอนเงินได้ทันทีง่ายๆเลยไม่ว่าจะ Bob Pay หรือ Cloud Pocket ทั้งหมดเนี่ยช่วยให้เราจัดการเตรียมตัวเพื่อซื้ออุปกรณ์ทำ Exhibition ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยงานที่ใส่กรอบเสร็จแล้วค่ะก็หนักมากเลยตัวกรอบเนี่ยเป็นกรอบแบบวินเทจค่ะคือเราแบบอยากให้กรอบมันเล่าเรื่องแบบเดียวกับภาพก็คือเนี่ยมันเป็นโรงงานที่ซานต้าแบบเอาของเก่ามาทำให้เด็กๆที่ซนใช่ไหมก็เลยไปหาแบบกรอบวินเทจมาคือพอมันเป็นกรอบวินเทจอะสีมันไม่เป็นแบบที่เราคิดไว้คือเราอยากให้กรอบมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของภาพอันนั้นแบบเดี๋ยวเราจะลงสีกรอบกันให้มันเป็นสีโทนเดียวกับฉากหลังของภาพนี้มันก็น่าจะแบบเป็นแบบพาสเทลวินเทจน่ารักมั้ง by the way เราลืมบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เขาจะมารับงานไปแล้วนะคะก็คือเดี๋ยววันนี้นะคะเขาจะมาเอารูปไปแล้วก็คือเรามีเวลาทำงานประมาณ3-4 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นอกจากรูปนี้แล้วมีอีกรูปก็คืออันนี้ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เราก็จะทำกรอบเป็นโทนสีม่วงอันนี้เป็นกรอบเป็นโทนสีน้ำเงินเดี๋ยวขั้นตอนแรกคือเราจะเอากระดาษทรายเนี่ยขัดกรอบก่อนนะคะเพื่อให้มันแบบว่าเงาน้อยลงเราลองผสมสีดูแล้วนี่คือสีที่ได้ก็สีคล้ายๆกันอยู่นะเราจะบอกทุกคนว่าเรามีพลังพิเศษอย่างหนึ่งคือการผสมสีได้เหมือนเดิมทุกครั้งนี่ดูสิเราผสมสีใหม่ได้เหมือนสีฉากหลังของเดิมมากเลยเหมือนไหมเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจนะคะก็คือตัว Make by KBank นะคะเป็นแอปที่ได้รางวัลออกแบบ UX UI ดีที่สุดเลยUX UI เป็นสิ่งที่สื่อสารกับผู้ใช้งานโดยตรง ถ้าเกิดว่าการดีไซน์ดีมันก็ทำให้เราเข้าใจภาพรวมของทุกสิ่งทุกอย่างได้ง่าย โดยเฉพาะสิ่งที่เข้าใจยากอย่างเรื่องการเงินเรื่องการเก็บเงินเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองเห็นภาพรวมได้ดีขึ้นมันก็จะทำให้วินัยทางการเงินของเราถูกจัดการได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วเราก็คงอยากจะให้แอปที่เราใช้งานทุกวันเนี่ยมีดีไซน์ที่น่ารักใช่ไหมคะดังนั้นอาร์ติสต์นะคะพวกคุณเก่งเรื่องการวาดรูปอยู่แล้วแหละแต่เราก็รู้เช่นกันว่าพวกคุณไม่เก่งเรื่องการจัดการเงินก็ลองไปใช้แอปนี้กันเยอะๆนะคะปั่นชอบฟีเจอร์ Cloud Pocket มากๆเลยเพราะว่ามันแบ่งเงินใช่ไหมแล้วมันทำให้เห็นว่าเราเหลือเงินเท่าไหร่แล้วเรายังเซตโกลได้ด้วยว่าเราอยากจะเก็บเงินเท่าไหร่นอกจากนี้ยังสมัครได้ง่ายไม่ต้องมี K+ ก็สมัครได้นะคะซึ่งถ้าทุกคนเปิดบัญชีกับ Make แล้วใส่รหัส referral code ของเราเนี่ยเราก็จะได้มาเริ่มเก็บเงินด้วยกันค่ะและนี่ก็คือตัวงานค่ะพอติดในแกลเลอรี่เรารู้สึกว่าทำไมมันชิ้นเล็กนิดเดียวเองอะแบบตอนที่อยู่ที่บ้านมันตัวอันใหญ่มากแบบจะทะลักห้องอยู่แล้วอะแต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่เราแบบนั่งกับตัวแค่นี้เองคือลำดับการวางรูปอะค่ะจริงๆเป็นสิ่งที่คิดไว้เพราะอย่างที่บอกตอนแรกว่าอยากจะให้มันมีความเป็นคอมิกสตริปใช่ไหมคะภาพแรกเนี่ยชื่อThe Queen ชื่อ The Queen ป่ะภาพแรกชื่อ The No Fun Queen นะคะราชินีที่ไม่ตลกเอาซะเลยก็คือภาพเนี้ยเป็นเหมือนกับคนที่มาสร้างอาณาจักรนี้กับซานตาคลอสค่ะก็คือภาพหญิงสาวที่ได้รับความเจ็บปวดต่างๆทั้งทางฟิสิกอลและเมนทัลนะคะก็เลยเดินทางมาที่อาณาจักรแห่งความหนาวนี้พร้อมกับลูกสมุนทั้งหลายของเขาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้แบบฉันจะไม่ให้ใครแบบว่าต้องเจอชะตากรรมเหมือนฉันเขาก็เลยตั้งใจจะสร้างโรงงานขึ้นมาค่ะซึ่งในที่สุดโรงงานก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะก็จะเป็นโรงงานที่สร้างจากอิกลูค่ะเป็นแบบเหมือนตัดน้ำแข็งขึ้นมาสร้างเหมือนแบบคนที่แบบอยู่ในโคโลกแล้วเขาทำบ้านกันอะไรอย่างนี้แล้วก็พวกนี้ก็คือเป็นเวิร์กเกอร์รุ่นแรกๆของเขาค่ะซึ่งในภาพพวกนี้จะเห็นมันมีดวงตาอยู่ใช่ไหมคะถ้าตัวละครไหนมีลูกตาบินตามแปลว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ค่ะดวงตาพวกนี้คือดวงตาของเด็กนอร์ดี้คิดที่แบบถูกรังแกจนกระทั่งอาจจะแบบจากโลกนี้ไปแล้วแต่ก็ยังอยากแบบดูแลเด็กรุ่นหลังๆอยู่ก็เลยส่งดวงตามาดูส่วนในภาพต่อมานะคะจริงๆ
ตั้งแต่1 2 3เนี่ยภูเขาข้างหลังอะค่ะมันต่อกันได้นะแบบเอามาวางต่อกันแล้วภูเขาจะต่อกันเพราะว่ามันเป็นสถานที่เดียวกันอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบหลังจากสร้างโรงงานมาพักใหญ่แล้วแบบพวกเด็กๆที่ทำงานในโรงงานก็แบบว่าออกไปสำรวจนั่นนี่แล้วก็เจอเด็กที่บาดเจ็บเป็นนอร์ดิคิดจากข้างนอกแบบมาพักผ่อนในอาณาจักรนี้มากมายก็เลยแบบเอาล่ะเรามาช่วยกันพาเขากลับไปที่โรงงานกันเถอะเจ้าเด็กคนนี้นะคะจากที่เห็นจมูกที่ยาวเนี่ยคือเขาน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างจากการเป็นคนขี้โกหกแน่ๆก็เลยมาอยู่ที่นี่ตัวอันนี้เป็นรูปสุดท้ายนะคะนี่ชื่อรูปว่า The Carnivore ค่ะ Carnivore นั้นแปลว่าการกินพวกเดียวกันเองเนอะซึ่งน้องคนเนี้ยไม่มีดวงตาแล้วแปลว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะแล้วสาเหตุที่เขาเสียชีวิตเนี่ยก็เพราะว่าเขาแบบกลืนกินความฝันของตัวเองเหมือนกินตัวเองอะไรอย่างนี้ซึ่งแบบว่าเจ้านี่ก็คือตัวเขาที่แบบว่าจากไปแล้วซึ่งนี่ก็คือลักษณะของเด็กที่แบบว่าไม่ได้ไปที่ดินแดนน้ำแข็งนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยพวกคนที่อยู่ที่ดินแดนน้ำแข็งเนี่ยก็จะอยากมาช่วยเขาคนนี้แต่ว่าเนื่องจากคนนี้โดยการดีไซน์ของ Space อะค่ะคือเขาอยู่แบบมีกำแพงกั้นเขาจากคนอื่นๆอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นสตอรี่ให้ติดตามต่อว่าจะมีคนจากตรงนั้นเนี่ยมาช่วยเขาได้ไหมนะค่ะงานแบบนี้ถึงเหนื่อยก็คุ้มค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่จัดนอกจากจะได้เจอเพื่อนเรายังได้เจอแฟนๆที่มาหาด้วยซึ่งเราไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอกันเนอะมันก็เลยดีมากๆเลยแล้ววันนั้นคนมาหาเราเยอะมากแล้วเราขอบคุณมากจริงๆนะคะเราอาจจะไม่ได้คุยกับทุกคนแต่ว่ามีความสุขมากดีใจ appreciate ทุกคนที่มาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังมันปลื้มใจนะที่การเล่าเรื่องของเราทำให้พวกคุณมีความสุขอะผ้าสีฟ้ามีคนซื้อแล้ว ท่าไหนจริงเหรอออกแล้วจริงเหรออันนู้นก็ออกแล้วจริงเหรอดูขายได้2 ภาพแล้วเหรอใช่เฮ้ยใช่เฮ้ยแกถูกหวยมันรู้สึกอย่างนี้นี่ถึงณวันที่คลิปออนผลงานจะโซเอาไปแล้วเหลือแค่ภาพ The Carnivore นะคะแต่ว่าทุกคนก็ยังสามารถจะไปดูผลงานได้ที่ River City จนถึงวันที่ 5 มกราคมเลยค่ะเราก็หวังว่าทุกคนจะ inspire ที่จะจัด exhibition ฝึกวาดรูปหรือทำอะไรที่เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลเรื่องการใช้จ่ายให้ดีๆใช้แอป Make ของ KBank นะคะก็จะช่วยให้เราจัดสรรงบประมาณรวมถึงทบทวนการใช้จ่ายของตัวเองได้ง่ายมากขึ้นด้วย UX UI ที่เข้าใจง่ายจริงๆคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปท้ายๆของปี 2022 แล้วนะคะเรารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เราได้วาดรูปเยอะมากๆเลยถ้าใครจำได้คลิปส่งท้ายปี 2021 เราวาดรูปข้ามปีใช่ไหมแล้วเราก็คุยกับเพื่อนเราว่าถ้าทำอะไรในตอนข้ามปีเราจะได้ทำสิ่งนั้นไปตลอดทั้งปีเราก็คิดว่าปีนี้เป็นปีที่เราได้วาดรูปสะใจมากเลยนะตั้งแต่งานคอมเมอร์เชียลยักษ์จนถึงงานตามใจตัวเองจัด Exhibition และทุกๆงานก็ได้รับการซัพพอร์ตที่ดีมากๆจากพวกคุณทุกคนเลยนะคะคือเราอาจจะไม่ได้มาขอบคุณแบบนี้บ่อยๆเพราะปกติเราเจอกันผ่านหน้าจอแต่ว่าพอไป Exhibition แล้วเราเห็นทุกคนมาก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีมากเลยที่เราเป็นอาร์ติสต์แล้วมีคนดินดีมีความสุขกับผลงานเราเยอะขนาดนี้มันทำให้รู้สึกว่าอยากจะทำผลงานที่ดียิ่งขึ้นไปเลยค่ะดังนั้นก็คงฝากคลิปในช่วงปลายปีอีก 2-3 คลิปที่จะเหลือด้วยแล้วก็ Happy New Year and Merry Christmas ล่วงหน้านะคะไว้เจอกันใหม่ปีหน้าและคลิปต่อไปของปีนี้ยังมีคลิปอีกนะไม่ใช่ว่าหมดแค่ Happy Christmas ล่วงหน้าไว้ก่อน